งครับเกาะร้อยหักรักครับเป็นเพลงในอัลบั้มที่1 นะครับชุดแรกนะครับของเซอร์ครับเป็นเพลงที่เซอร์ทูคัลเลอร์เล่นบ่อยมากเป็นเพลงที่บ่อยที่สุดถ้าเทียบกับทุกเพลงเพลงนี้จะถูกเล่นบ่อยที่สุดจะไม่เคยถูกตัดออกจากสคริปต์เลยถ้าไม่จำเป็นนะครับก็อินโทรถ้าใครได้ดูในคอนเสิร์ตก็จะผมไม่ได้เล่นอย่างนี้แล้วนะครับแต่ว่าเราจะเล่นอ้างอิงจากในซีดีแล้วกันนะครับซึ่งมันพอกว่าด้วยประมาณนี้นะฮะอ๋อเป็นคอร์ด F Major 7คิดเพลงนี้คีย์ F ครับแล้วก็มีflat minor วนไปไงฮะสุดท้ายก็มาจบที่4นะครับอย่างนี้นะฮะนี้ก็คือมันคือการวิธีคิดก็คือการใช้คอร์ดแล้วใช้ที่ผมชอบใช้นิ้วก้อยไต่หาโน้ตที่เราชอบนี่คือการเกี่ยวมันนะครับนิ้วก้อยเกี่ยวมาต่อไปสิอินโทรโซโล่ครับผมโซโล่ก็จะแบ่งเป็นท่อนยังไงดีแบ่งเป็น2เพื่อความเข้าใจง่ายแบ่งเป็น2ก้อนแล้วกันฮะก้อนแรกก็จะเป็นเหมือนกับโซโล่เขาเรียกว่าอะไรใช้ทำนองของเวอร์สใช้เมโลดี้ร้องมาเป็นโซโล่มันร้องอยู่กันทะเลมีน้ำตกซ่าอันนี้ก็เอามาเพิ่มเติมก้อนนี้และอีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นท่อนต่อมาก็จะเป็นใช้ผมไปใช้แพนโทนิกของ D minor ครับซึ่งมันก็เรเลทีฟกับ F อยู่แล้วนะครับแล้วลูกออกผมไปใช้ F แต่เป็นแพนโทนิกก็คือมันจะไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าพอมันอยู่ในเพลงมันก็โอเคฮะกลับมา D minor pentatonic ละประมาณนี้ครับ